โอ้ยสวยเสียงหวานผมมาแล้วไหนพูดหน่อย ว่าไงครับ โอ้โหน่ารักจังเลย ขอบคุณครับ เทพเจ้ามังกรผมตื่นเลยอ่ะเสียงแบบเนี้ย โอ้ยอย่าทำร้ายนางฟ้าค่ะฟ้ากลัว เดี๋ยวผมเป็นเทวดาปกป้องเองอยู่ข้างหาได้ไหมล่ะทำไมล่ะ ผมกลัวมังกรพี่สาวหาช่วยดิวโดด้วย ถ้ากลัวมังกรแต่ผมเอาอย่างอื่นให้ก็ได้ เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้อนาคอนด้าก็ได้เล็กลงมานิดนึง น่ากลัวค่ะ แล้วชอบอะไรครับ ชอบแบบไส้เดือนเหรอชอบหนูดิบหน่วยนอนดินเหรอ กระจี้ค่ะขนลุกดี โอเคครับ เดี๋ยวผมใช้เนี่ยเห็นตัวข้างหลังผมไหมโดเรมอนเดี๋ยวผมใช้ไปใช้ขยายส่วนเดี๋ยวผมทำให้ผมเล็กลงเป็นแบบไส้เดือนดิบเอาไหมเรา มันเล็กกว่านี้ได้ไหมครับ เอาแบบไหนจะพูดไหม อย่าพูดค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำแล้วนะเข้าป่าอะไรพวกนี้แหละ น่ากลัวพี่สาวช่วยดูด้วยค่ะ